คำสั่งฟิลเลตปรับมุมเหลี่ยมให้กลายเป็นโค้งกันครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel All Beer Teaching ครับวันนี้อาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรม AutoCAD คำสั่งฟิลเลตปรับมุมเหลี่ยมให้กลายเป็นโค้งกันครับน้องๆหลายคนเคยสงสัยว่าทำไมเราสร้าง AutoCAD เนี่ยเราจะทำให้วัตถุเราเนี่ยสามารถโค้งยังไงได้บ้างถ้าไม่ใช้คำสั่ง REC ครับคลิปนี้อาจารย์มีคำตอบครับเราเข้ามาดูกันครับว่าเขาปรับมุมเหลี่ยมให้เป็นโค้งได้ยังไงครับเข้ามาที่หน้าจอของ AutoCAD นะครับอาจารย์สร้าง REC นะครับ Rectangle 1 เมตรคูณ1 เมตรนะครับเราก็จะได้วัตถุนะครับที่เป็นเหลี่ยมคราวนี้เราจะทำให้มันโค้งอย่างไรนะครับเป็นการลบโค้งนะครับคำสั่งที่มีคือ Fillet ใช้คีย์ลัดที่แป้นคีย์บอร์ดกดตัว F 1 ครั้งนะครับดูที่หน้าจอด้านล่างนะครับจะขึ้นตัวนี้ Fillet นะครับกด F แล้ว Space Bar 1 ครั้งเครื่องจะถามว่าคุณต้องการนะครับ Select แบบใดเราต้องการเป็นโค้งเราจะใช้ตัว R นะครับตัวย่อคือตัว R พิมพ์ R ต่อท้ายแบบนี้นะครับแล้ว Space Bar 1 ครั้งเครื่องจะถามว่าคุณต้องการ Radius นะครับก็คือรัศมีของโค้งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอาจารย์ใช้เป็น 0.1 แล้ว Enter มาดูที่ Cursor นะครับจะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆนะครับวิธีการใช้คือเราจะลบมุมโค้งที่ตรงนี้ใช่ไหมครับคลิกเส้นที่1ก่อนจะขึ้นเส้นปรับแบบนี้นะครับแล้วเอาเคอร์เซอร์ไปวางไว้ที่เส้นที่2เห็นบนจอไหมครับเครื่องจะโชว์ว่า 0.1 เนี่ยคุณโค้งเท่านี้นะในสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ขนาด1 เมตรถ้าเราโอเคเราก็คลิกซ้ายเข้าไปครับได้แล้วครับแถมเป็นเส้นเดียวกันด้วยเห็นไหมครับยังเป็นเส้นเดียวกันด้วยเพราะอาจารย์สร้าง REC ขึ้นมาคือ Rectangle เนี่ยเส้นทั้งหมดจะรวมกันเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะครับเราทำโค้งก็ยังเป็นเส้นเดียวกันอยู่นะครับคือลดมุมเหลี่ยมของเขาออกนั่นเองวิธีการกลับมานะครับกด Space Bar 1 ครั้งนะครับคือการย้อนคำสั่งเอาใหม่หรือบางคนไม่ได้ตั้งค่าไว้กด F Space Bar พิมพ์ R Space Bar แล้วใส่ตัวเลขถ้าเราใส่ตัวเลขไปแล้วครั้งหนึ่งเห็นไหมครับข้างล่างตัวเลขมันจะโชว์ให้เห็นอยู่ว่าเราใส่ไปเท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขใช้ค่าเดิมกด Space Bar อีก1 ครั้งเลือกเส้นที่1เอาเมาส์มาวางไว้ที่เส้นที่2กดคลิกซ้ายนะครับทำซ้ำกันแบบนี้ F Space Bar R Space Bar แล้วก็ Space Bar อีก1 ทีเคอร์เซอร์จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมเลือกเส้นที่1เส้นที่2แบบนี้เห็นไหมครับเราก็สามารถทำให้ Rectangle หรือสี่เหลี่ยมของเราเป็นวงโค้งได้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับสามารถใช้กับ Rectangle ได้อย่างเดียวเหรอนะครับอาจจะมีน้องๆหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าเราใช้คำสั่ง Line แล้วเอาเส้นมาต่อกันยังสามารถใช้คำสั่ง Fillet ได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าตัวนี้เป็น Rectangle นะครับเส้นเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมดคราวนี้อาจารย์จะมาลองใช้เป็นคำสั่ง Line ดูบ้างนะครับคำสั่ง Line ดูบ้างจับ snap ชนมุมกันแล้วถ้าเส้นที่ไม่ใช่เส้นเดียวกันแบบนี้เห็นไหมครับเราทำโค้งได้ไหมลองดูครับ F Space Bar R Space Bar 0.1 Enter เลือกเส้นที่1ทำได้ครับเลือกเส้นที่2เห็นไหมครับแต่ถ้าวิธีนี้เส้นจะกลายเป็น3ชิ้นเส้นสีแดง1ชิ้นครับเส้นสีเหลือง1ชิ้นแล้วก็เส้นสีเขียว1ชิ้นนะครับเห็นไหมมันจะแยกชิ้นกันสามารถใช้คำสั่ง Line ที่เป็นคนละเส้นกันครับลบมุมได้เหมือนกันลบมุมได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้า Rectangle ต่อให้เราทำมุมเหลี่ยมเขาหายกลายเป็นมุมโค้งเขาก็ยังเป็นเส้นเดียวกันอยู่อันนี้ไปเลือกวิธีการใช้งานกันเองนะครับว่าจะเอาไปใช้ในสถานการณ์ไหนแล้วก็จะลบโค้งยังไงนะครับโอเคครับก็คลิปนี้มาแบบเร็วๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเพื่อนๆนะครับยังไงอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ